ลอนดอนในปีคศ1928กลุ่มของเชื้อราล่องลอยมากับสายลมเข้าไปในห้องทดลองพวกมันพลัดตกลงไปในจานเพาะเชื้อและเมื่อพวกมันสัมผัสกับจานพวกมันได้ก่อให้เกิดการปฏิวัติวงการแพทย์ห้องทดลองนี้เป็นของอเล็กซานเดอร์เฟลมิงนักวิทยาศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ที่กำลังทดลองคุณสมบัติของเชื้อแบคทีเรียก่อโรคซึ่งระหว่างนั้นเขากำลังลาพักร้อนอยู่เมื่อเขากลับมาถึงห้องทดลองเขาพบกับกลุ่มเชื้อราที่เติบโตบนจานเพาะเชื้อที่เขาลืมเก็บใส่ตู้ปรับอุณหภูมิรอบๆกลุ่มของเชื้อรานี้ปราศจากแบคทีเรียโดยสิ้นเชิงในการศึกษาเหตุการณ์อันแปลกประหลาดนี้เฟลมิงค้นพบว่าเชื้อราเหล่านั้นได้หลั่งสารประกอบบางชนิดที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เชื้อราที่ว่านั้นเป็นสายพันธุ์หนึ่งในสกุลเพนิซิลเลียมดังนั้นเฟลมิงจึงเรียกชื่อสารประกอบที่สามารถฆ่าแบคทีเรียนั้นว่าเพนิซิลลินสิ่งที่เฟลมิงค้นพบนั้นคือกลไกการป้องกันการติดเชื้อราเพนิซิลเลียมนั้นจะสร้างเพนิซิลลินขึ้นมาอยู่เสมอเพื่อที่จะป้องกันตัวมันเองจากภัยคุกคามเช่นกลุ่มแบคทีเรียที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่จะสามารถส่งผลกระทบกับตัวมันได้เพนิซิลลินทำลายแบคทีเรียชนิดต่างๆโดยการขัดขวางกระบวนการสร้างผนังเซลล์ที่หนาและทำหน้าที่ปกป้องเหล่านี้สร้างมาจากตาข่ายที่สร้างจากน้ำตาลและกรดอะมิโนเพนิซิลลินจะเข้าไปรวมกับสารประกอบชนิดหนึ่งที่ถักทอตาข่ายนี้ขึ้นมาและยับยั้งการสร้างผนังเซลล์ในช่วงที่สำคัญระหว่างนั้นเพนิซิลลินจะไปกระตุ้นการปลดปล่อยโมเลกุลที่มีปฏิกิริยาสูงที่ทำให้เกิดความเสียหายที่มากขึ้นที่สุดแล้วโครงสร้างของเซลล์ก็ถูกทำลายลงทั้งหมดการโจมตีทั้งสองอย่างนี้เป็นอันตรายต่อแบคทีเรียหลายชนิดไม่ว่าจะในจานเพาะเชื้อร่างกายของเราหรือในที่ใดๆก็ตามอย่างไรก็ตามมันไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์ของเราเพราะเซลล์ของเรานั้นไม่มีผนังเซลล์เป็นเวลากว่าทศวรรษหลังการค้นพบของเฟลมิงเพนิซิลลินก็ยังคงเป็นเพียงความใคร่รู้ในห้องทดลองแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นักวิจัยสามารถสกัดเอาสารออกฤทธิ์และสามารถเลี้ยงเชื้อราได้ปริมาณมากทำให้นักวิจัยเหล่านี้ได้รับรางวัลโนเบลนักวิจัยที่ออกซฟอร์ดและบริษัทยาอเมริกันบางแห่งต่างยังคงพัฒนาต่อไปในอีกไม่กี่ปีต่อมามันก็มีจำหน่ายโดยทั่วไปเพนิซิลลินและสารที่ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกันได้เปลี่ยนแปลงการรักษาการติดเชื้อจนถึงปัจจุบันนี้ยาบางชนิดก็ยังคงเป็นยาปฏิชีวนะที่สำคัญในการช่วยชีวิตคนไข้แต่ยิ่งเราใช้ยาปฏิชีวนะมากเท่าไหร่แบคทีเรียก็ยิ่งดื้อยามากเท่านั้นในกรณีของเพนิซิลลินแบคทีเรียบางชนิดสามารถสร้างสารประกอบที่สามารถทำลายโครงสร้างสำคัญที่มาขัดขวางกระบวนการของการสร้างผนังเซลล์ได้เมื่อการใช้ยาปฏิชีวนะเพิ่มมากขึ้นแบคทีเรียจำนวนมากขึ้นก็พัฒนาระบบป้องกันทำให้ยาปฏิชีวนะนั้นไม่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการติดเชื้อแบคทีเรียนี่หมายความว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแพทย์ที่จะไม่จ่ายยาปฏิชีวนะมากเกินไปขณะเดียวกันในประเทศที่พัฒนาแล้วผู้ป่วยจำนวน 5-15% นั้นระบุตนเองว่าแพ้เพนิซิลลินทำให้เป็นการรายงานการแพ้ยาที่พบมากที่สุดอย่างไรก็ตามคนส่วนใหญ่จำนวนมากกว่า 90% ที่คิดว่าตนเองแพ้เพนิซิลลินจริงๆแล้วไม่ได้แพ้อะไรทำให้พวกเขาเข้าใจผิดผู้ป่วยหลายรายได้ถูกระบุว่าแพ้ตั้งแต่เด็กเนื่องจากเกิดผื่นคันจากการรักษาการติดเชื้อโดยใช้เพนิซิลลินหรือยาที่ใกล้เคียงกันผื่นคันเหล่านั้นมักจะถูกคิดว่าเป็นผลจากเพนิซิลลินซึ่งจริงๆแล้วตัวการที่น่าจะเป็นไปได้คือการติดเชื้อตั้งแต่แรกหรือเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างการติดเชื้อและยาปฏิชีวนะซึ่งการแพ้เพนิซิลลินที่แท้จริงนั้นคือการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราเข้าใจผิดว่าเพนิซิลลินเป็นผู้รุกรานซึ่งเกิดขึ้นได้ยากและเป็นอันตรายมากดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณแพ้เพนิซิลลินแต่คุณไม่แน่ใจวิธีการที่ดีที่สุดคือไปพบแพทย์เพื่อทดสอบซึ่งจะประเมินผลและยืนยันว่าคุณแพ้จริงหรือไม่ถึงแม้ว่าคุณแพ้เพนิซิลลินจริงๆเซลล์ภูมิคุ้มกันของคุณที่ตอบสนองต่อยาอาจสูญเสียการรับรู้ได้ในความเป็นจริง 80% ของผู้ที่แพ้เพนิซิลลินอาการแพ้จะหายไปเองภายใน 10 ปีนี่เป็นข่าวดีของผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าแพ้เพนิซิลลินยาที่วันหนึ่งอาจจะช่วยชีวิตของพวกเขาเช่นเดียวกับที่ช่วยผู้คนมามากมายพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปหรือยังดูวิดีโอเหล่านี้เพื่อท้าทายสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้หรือเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รู้สมัครสมาชิกและใฝ่รู้อยู่เสมอ